โอเคสายลมนะคะเพลงแรกนะคะฟังกันเรื่อยๆแล้วกันวันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆที่ร้านด้วยนะให้โอกาสเรา3 คนออดิชั่นวันนี้นะคะความหมายดีๆแล้วก็เป็นมาฟังเป็นสากลสักเพลงละกันนะคะ
เปอร์แมนนะคะเพลงสากลในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราลองมาเล่นเพลงแบบว่าวัยรุ่นดูสักนิดนึงละกันนะคะ ฉันโชคดีเหลือเกิน
เพลงนี้เราขอจัดแบบว่าแปลกๆสักนิดนึงอาจจะเป็นออกแนวแบบว่าเพื่อชีวิตนะเผื่อว่ามีใครท่านไหนที่ชอบในแนวเพลงแบบนี้นะคะชื่นชอบเพลงไหน